สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแก้วกาแฟนะครับเป็นแก้วกาแฟพลาสติกที่เราดื่มเหลือจากการดื่มแล้วทีนี้จะนำบรรจุภัณฑ์ตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับพลาสติกยังค่อนข้างดีอยู่ครับจะนำมาทำเป็นของใช้ในครัวเรือนกันครับโอเคครับที่ตามชมนะครับจากแก้วพลาสติกแก้วกาแฟครับผม